นะครับก็เห็นเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าที่ผมมาตกปลาช่อนนะฮะมาลงเรือที่ไหนยังไงนะครับก็นะฮะอันนี้ให้ดูเลยนะครับวันนี้นะครับนะครับตรงข้างหลังผมนะครับจะเห็นว่ามันจะเป็นคลองเกาะโพนะครับแล้วฝั่งตรงข้ามตรงนู้นนะครับไปไกลๆริบๆนะครับก็จะเป็นอ่าวกระเบนซีฟู้ดนะครับก็ถ้าเข้ามาจากพระราม2จะเจออ่าวกระเบนก่อนนะครับเสร็จแล้วก็มาเจอคลองตรงนี้นะครับพอลงสะพานตรงนี้นะครับเราก็นะครับขวามือของสะพานนะครับลองดูทางนี้เนี่ยครับจะเป็นท่าเรืออยู่ตรงเนี้ยเป็นท่าลงเรือเป็นแพกุ้งแพปลาที่เขาซื้ออะไรกันอยู่นะครับก็ไปเดี๋ยวเราไปดูกันได้ครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับมันจะเป็นแพแล้วก็จะมีเรือชาวบ้านมาจอดเยอะแล้วก็จะมีเรือที่รับส่งนักตกปลาด้วยนะครับเมื่อกี้เราเดินจากสะพานตรงนั้นลงมาเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องดีกว่านะครับมันจะเป็นซอยนะครับเข้ามานะฮะก็จะมีศาลารอนะตรงนี้แล้วก็เป็นแพกุ้งนะครับก็ซื้อของกันอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวลองไปดูหน่อยเป็นไงบ้างโอ้กุ้งเยอะมากนะครับเนี่ยนะครับตรงนี้มันก็จะเป็นแพกุ้งแพปลานะครับแล้วก็จะมีเรือมาจอดตรงนี้เยอะแยะนะครับแล้วก็มาถามหาได้เลยนะครับตรงนี้ท่าเรือตรงนี้นะครับมีคนอยู่ตลอดนะฮะแล้วก็มีเรือหลายลำนะครับก็มาถามดูได้ตรงนี้นะครับนะครับก็ประมาณนี้จุดลงเรือนะครับก็ลองมาตามกันมาดูได้นะครับส่วนหมายนะครับมันเปิดปิดอยู่ตลอดเวลานะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าคนขับเรือเขาจะพาไปส่งที่ไหนก็คุยกับเขาดูนะครับมีบ่อมีเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองมาเลือกวัดดวงกันดูนะครับผมก็ไม่เคยโทรหาเจ้าของบ่อเพราะผมไม่มีเบอร์นะครับแต่ก็มาถึงก็เดี๋ยวให้เขาพาเข้ากันเอานะครับก็ไปเลือกเอานะครับวัดดวงนะครับแต่ปลามีเยอะครับที่นี่นะครับขึ้นอยู่กับฝีมือเรานะครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับนี่ก็คือท่าเรือครับก็สวัสดีครับ Let's Go Fishing Thailand นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็เข้ามาตกปลาช่อนบางขุนเทียนนะครับอีกแล้วนะครับที่นี่มันมีบ่อมีวังเยอะมากนะครับซึ่งผมชอบนะที่นี่มันธรรมชาติสุดๆเลยนะครับแล้วปลาก็เป็นปลาธรรมชาติด้วยเนื้อดีสุดๆนะครับก็เลยมาตกที่นี่บ่อยมากๆนะครับเอาจริงๆเนี่ยผมมาทุกอาทิตย์เลยนะครับแต่ถ่ายคลิปบ้างไม่ถ่ายคลิปบ้างกันแล้วแต่นะครับได้ปลาบ้างไม่ได้ปลาบ้างแต่ส่วนมากจะชอบมาเที่ยวนะครับชมธรรมชาติซะมากกว่าที่นี่ธรรมชาติดีนะครับที่นี่เป็นกรุงเทพนะฮะแต่ธรรมชาตินี่สุดๆเหมือนต่างจังหวัดอากาศดีมากนะครับถ้าเพื่อนๆได้ดูตั้งแต่ต้นคลิปก็จะเห็นวิวนะครับว่ามันสวยงามขนาดไหนที่นี่นะครับแล้วก็ปลาช่อนที่นี่นะครับที่ชอบมาตกเพราะว่าปลาช่อนที่นี่คือชาวบ้านที่เนี่ยเขาเลี้ยงกุ้งกันนะครับเขาจะปล่อยกุ้งลงวังอย่างเงี้ยปล่อยลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำเข้าออกให้กุ้งมันโตตามธรรมชาติไม่ได้เลี้ยงหัวอาหารเพราะฉะนั้นกุ้งที่นี่ก็จะอร่อยมากๆนะครับมีทั้งกุ้งขาวกุ้งกุลานะครับกุ้งแม่น้ำก็มีนะ
เคยตกได้อยู่หลายๆวังนะฮะแล้วก็ทีนี้ปลาช่อนมันก็อยู่ตามคลองอะครับแล้วมันก็ตามเข้ามานั่นไงโอ้อันนี้ไม่ใช่ปลาแน่เสียงตั้งตู้เมื่อกี้ไม่ใช่ปลาฮะอันนี้ตะกรวดนะน่าจะเป็นตะกรวดลงจากต้นไม้นะครับลืมถ่ายให้ดูไม่ทันดูนะฮะก็ปลาช่อนที่นี่ครับมันกินกุ้งเนื้อมันก็เลยดีน้ำที่นี่มันก็เป็นน้ำธรรมชาติด้วยสะอาดนะครับก็เลยชอบที่นี่นะครับก็เลยมาบ่อยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามัน10 กว่า EP แล้วนะครับตอนนี้น่าจะเป็น EP ที่11นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็นะครับให้พี่คนขับเรือเขาเคลียร์เรื่องวางเรื่องอะไรเรียบร้อยแล้ววันนี้ตกได้หลายบ่ออยู่นะครับก็เคลียร์เจ้าของไว้หมดแล้วนะครับก็จะมีหมายสวยๆเยอะเนี่ยอย่างตรงกลางแอ่งเล็กนะเห็นไหมเป็นแหน่ด้วยนะครับก็ได้เหยื่อผิวน้ำข้างๆนี่ก็จะเดินหนอนอะไรก็แล้วแต่ครับแต่ผมใช้กระดี่กับปลายางเป็นหลักนะครับก็จะประมาณนี้ส่วนวางข้างหลังทางนี้อีกนะครับก็จะมีแอ่งเล็กแอ่งใหญ่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีบ่อแหน่ข้างๆนั้นอีกบ่อหนึ่งนะครับโอ้ยวันนี้หมายเยอะนะครับหมายเยอะปลาเยอะแต่ฝีมือไม่มีนะครับไม่รู้จะได้สักตัวหรือเปล่าวันนี้นะครับก็เดี๋ยวลองมาติดตามชมกันดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับไปลุยดีกว่าเนาะไปอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับสำหรับ Let's Go Fishing Thailand นะครับตรงนี้นะครับก็รบกวนด้วยนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับนะครับตีไปไม้แรกกัดเลยนะฮะช่อนป๊อกแต่ตัวสวยอยู่นะได้อยู่นะครับวันนี้ประเดิมดีนะครับนับ1ก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับนะครับมีแต้มนะวันนี้รอดนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันใหม่ครับดูซิว่าจะมีตัวไหมบ่อไหนนะครับผมลืมให้ดูหมายขอโทษ บ่อนะครับนี่บ่อนี้เนี่ยฮะดูรอยนะเมื่อกี้ตีทีเดียวเลยนะครับลากมาทีเดียวกัดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวลุยกันครับผมมันจะย้อนแสงหน่อยนะครับตรงนี้เพราะว่าไม่มีที่ตั้งจริงๆนะนะครับก็ตีย้ำๆอยู่พักนึงแล้วนะมันเงียบเนาะ เดี๋ยวหมายมีเยอะเดี๋ยวลองไปดูที่อื่นบ้างดีกว่านะครับลองเปลี่ยนที่บ้างไปนะครับหมายนี้นะครับเพื่อนๆนะครับมองเห็นเนาะหมายแหนข้างในหมายสวยนะครับแต่ว่าไม่มีทางเข้าเนี่ยมันมีทางอยู่นั้นนะครับเป็นทางขาดอยู่นะครับถ้าจะไปก็คงต้องโดดข้ามแต่ไม่รู้ว่าโหมันกว้างเหมือนกันนะจะข้ามไหวป่ะไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปลองดูแล้วกันไม่มีตกน้ำตกท่ากันบ้างหรอวันนี้นะครับไปดูกันครับผมทางเดินแอดเวนเจอร์มากครับที่นี่นะครับเป็นป่านะครับไปเดี๋ยวไปดูนู้นเลยนะครับตรงนี้ก็เห็นเนาะเป็นช่องขาดอยู่นะครับแต่หมายสวยอยู่ข้างในนะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน ไม่รู้จะพ้นไหมแล้วมีตกน้ำกันบ้างแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวจะลองข้ามไปดูนะครับไปเดี๋ยวตามชมเลยครับผมกระโดดข้ามนะครับรอดมาได้นะครับกระโดดข้ามได้แล้วนะรูน เกือบไม่พ้นนะครับโอเคเดี๋ยว
นะหนทางสะดวกเดี๋ยวเราเข้าไปดูหมายนี้กันนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามชมได้เลยครับผมนะครับก็บ่อแหนนะครับชั่วโมงกว่าไม่กินเลยนะครับตีจนสับจนเนี่ยรอยทางเต็มไปหมดเลยนะแหนนะครับมันก็ไม่กัดเลยนะวันนี้ก็เลยข้ามกลับมานะครับข้ามกลับมาก็แล้วก็ลองมาตีกระดี่นะครับกระดี่ตรงวังนี้ดูนะครับก็ยังไม่กินอีกนะครับมีกัดทีนึงแต่ว่าไม่โดนนะกัดฟองนะครับกัดแล้วก็เป็นฟองตามขึ้นมานะครับน่าตัวไม่ใหญ่ด้วยนะครับน่าจะเป็นช่อนป๊อกกันแหละนะครับก็ยังไม่ได้เพิ่มนะครับวันนี้มันอากาศเย็นนะครับตอนนี้อากาศเย็นนะครับแดดออกเปรี้ยงๆแล้วแต่อากาศเย็นมากนะครับน้ำมันเย็นเจี๊ยบเลยครับน้ำรู้ได้ไงว่าน้ำเย็นเจี๊ยบนะครับเนี่ยเมื่อกี้โดดกลับมานะลงไปข้างหนึ่งนะฮะขาตกน้ำเนี่ยครับจะเหลืออะไรนะฮะน้ำเย็นเจี๊ยบเลยนะครับเต็มรองเท้าบูทเลยนะฮะได้มาข้างหนึ่งนะอีกข้างหนึ่งขึ้นมาได้นะครับก็โอเคครับน้ำเย็นอากาศเย็นปลามันคงจะขี้เกียจกินนั่นแหละครับก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองไล่หาดูก่อนนะครับเดี๋ยวตรงนี้มันตีไม่กินเดี๋ยวลองตีไปทางนู้นดีกว่าเดินเลาะไปทางนู้นไปเรื่อยๆนะครับเดินตีหาดูนะครับไปเดี๋ยวตามไปดูกันครับผมนะครับก็กำลังคุยกับเพื่อนๆอยู่เมื่อกี้นะครับพอดีเห็นปลามันขึ้นนะครับก็ลองตีไปดูนะครับทีเดียวเลยนะครับไม่คิดว่ามันจะกินด้วยนะครับกินเฉยเลยนะฮะตัวนี้ได้เลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะปั๊บนะฮะเนี่ยครับผมนะฮะกัดกระดีนะครับกระดีสีแดงนะฮะตัวสวยเลยตัวนี้นะครับก็กำลังจะหนีพอดีนะครับเห็นมันขึ้นแวบๆเลยก็ลองตีดูนะครับกัดเฉยเลยนะครับโอเคนะครับก็ได้ตัวที่2แล้วนะครับตัวนี้ตัวอ้วนอยู่นะตัวใหญ่อยู่นะครับใกล้เคียงโลนะตัวนี้สวยนะครับก็หลังจาก2ตัวผ่านไปนะครับเดินเข้ามาข้างในหน่อยมาเจอหมายนี้หมายสวยมากนะครับลองดูเป็นแหนทั้งนั้นเลยแหนแล้วก็สาหร่ายนะครับจริงๆถ้ามันเป็นหมายที่สวยนะถ้าเป็นคนตกปลาช่อนจะรู้นะหมายอย่างนี้นะชอบเลยนะครับก็เหยื่อผิวน้ำนะครับหมายอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราลองกันดูนะครับเพราะว่าเมื่อกี้พี่ที่มาด้วยกันเขาลองตีพักแล้วมันไม่กินตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะลองดูบ้างนะครับเผื่อฟุกนะฮะก็เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วก็ถ้ามันไม่กินเดี๋ยวเราค่อยเอากระดี่นะครับมาลงฝั่งนี้ยังมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปทางนู้นนะครับตรงนี้จะฝั่งนี้จะเป็นวังน้ำโล่งนะครับก็ใช้เหยื่อกระดี่ก็น่าจะดีนะครับส่วนทางฝั่งนี้ก็ขอเป็นกบยางดีกว่าเดี๋ยวลองตีดูนะครับไม่รู้เป็นยังไงบ้างเสียงปลากินแหนจุ๊บจับอยู่เยอะเลยนะครับแต่ไม่ใช่ปลาช่อนนะได้ยินเสียงจุ๊บจับอยู่ไปลุยดีกว่าครับ อ
นะครับมาอีกตัวแล้วนะครับนะฮะกินอยู่ตรงปลายไกลๆนู่นนะครับตัวสวยอยู่ไม่นะฮะนี่ก็กล้าประมาณ8-9 ขีดใกล้เคียงโลอยู่นะครับตัวนี้สวยงามเลยนะครับก็ใช้กบยางตีนะครับกบยางตีนะครับเห็นไหมกบยางอยู่ในปากนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะกบยางนะครับก็ตีย้ำอยู่นะครับพอดีเห็นมันไล่ลูกปลาอยู่ทางปลายนู้นไกลๆริบๆนู่นนะครับก็เลยตีส่งไปจนถึงมันนะครับก็กัดครับได้แล้ว1 ตัวนะครับตรงนี้ตียากนะเพราะว่ามันเป็นสาหร่ายเยอะสาหร่ายมันจะแน่นนะครับปลามันจะขึ้นไม่ได้นะครับแล้วก็ลากเหยื่อมาแบบสาหร่ายมันแน่นนะครับปลามันกัดยากแล้วก็มันจะมีแหนปิดข้างบนนะครับยิ่งทำให้ปลากัดยากต้องลากเหยื่อค่อนข้างช้านะครับก็เลยตีไปตรงชายนู้นรู้สึกว่าสาหร่ายมันจะบางหน่อยมันก็เลยกัดนะครับก็โอเคครับตัวที่3วันนี้นะครับสวยงามวันนี้เงียบมากนะครับปลาไม่ขึ้นให้เห็นเลยนะครับตีสุ่มๆไปก็ไม่เจอนะครับเงียบมากเลยวันนี้นะครับตั้งแต่เช้ามาจนนี่ตอนเที่ยงแล้วนะเนี่ยเพิ่งจะเห็นปลาขึ้นแค่ตัวเดียวเองนะแปลกมากตั้งแต่อากาศมันเย็นจริงๆนะครับก็ประมาณเที่ยงครึ่งแล้วนะครับยังไม่ได้ผลงานเพิ่มตอนนี้ก็มีอยู่3 ตัวนะครับก็มาตีวังนี้นะครับก็ไม่เจอตัวนะครับไม่ขึ้นด้วยนะครับส่วนวังนี้ก็มีกัดวืดไปทีนึงนะครับตรงแหนนะครับเมื่อกี้น่าจะลากไวไปหน่อยนะครับตรงแหนนู้นเห็นแหนไหมเอ่ยโซนนู้นนะครับนะฮะก็เดี๋ยวนะครับตรงแหนตรงอะไรแถวๆนั้นแหละนะครับก็ยังไม่ได้ตัวเพิ่มนะครับเที่ยงกว่าแล้วเดี๋ยวหิวข้าวแล้วครับเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับไปนั่งกินข้าวก่อนซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมากินนะครับก็พักเที่ยงสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวบ่ายออกอีกรอบนึงนะครับพักแป๊บนึงครับผมนะครับก็ไปพักทานข้าวมาเรียบร้อยนะครับปรากฏว่ากินข้าวเสร็จง่วงครับทีนี้ ง่วงทำไงครับนอนเลยครับนอนตรงนี้นะครับนอนอยู่นะครับหลับไปประมาณ1 ชั่วโมงได้มั้งก็ตื่นแล้วค่อยชั่วนะครับยังไม่ได้ปลาเพิ่มเลยมัวแต่นอนนะฮะแล้วก็กำลังชิวๆอยู่นะครับเพราะว่าที่นี่มันเงียบมากครับมันมีแต่เสียงธรรมชาตินะครับถึงปลาจะไม่กินนะครับแต่ก็มีความสุขนะมันจะเสียงธรรมชาตินะครับอากาศดีลมเย็นไม่ร้อนนั่งอยู่ใต้ร่มมะขามนะฮะไม่ร้อนเลยนะครับก็นั่งไม่ใช่นั่งเดี๋ยวนอนด้วยครับเมื่อกี้หลับไปเลยนะครับตื่นมาแล้วก็เลยชิวๆแล้วตอนนี้นะครับมีปลา3 ตัวแล้วก็เลยไม่ได้รีบอะไรละนะครับที่นี่มันสงบเงียบดีจริงๆนะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังเสียงธรรมชาติดูนะครับเดี๋ยวลองฟังดูครับผมนะครับก็หลังจากหลับพักผ่อนนะครับนั่งฟังเสียงธรรมชาติอะไรกันไปเรียบร้อยนี่3 โมงกว่าแล้วครับเหลือเวลาไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาตามหาตัวต่อไปกันดูดีกว่านะครับก็1 ชั่วโมงกว่าเนาะเดี๋ยวลองดูนะครับลองตามไปดูครับว่าจะได้เพิ่มไหมนะครับแล้วก็นะครับเมื่อกี้เดินมาตรงนี้พอดีเห็นไปไหนแล้วล่ะดีว่าถ่ายภาพไว้แป๊บนึงนะครับเมื่อกี้ก็มีสมาชิกมาช่วยหาปลา อยู่ในน้ำนะครับเมื่อกี้ว่ายตรงเนี้ยไปแล้วนะตัวเฮียนั่นเองนะฮะตัวเฮียนะที่นี่เยอะมากครับตัวเฮียหายไปแล้วนะครับโอเคนะฮะเขาก็อยู่ตามธรรมชาติเขานะฮะหาปลาหาอะไรกินเข้าไปนะครับบางวันก็เจอตัวนาคนะครับมาที่นี่เจอตัวนาคบ้างตัวเฮียมั่งนะครับเจอสารพัดนะฮะงูเขี้ยวขอมีนะครับที่นี่เยอะแยะนะครับก็ธรรมชาติจริงๆที่นี่นะครับสุดๆเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปตามชมกันต่อครับว่าจะได้เพิ่มไหมครับผมลุยครับผม
นะครับ เห็นปลาช่อนขึ้น ตีย้ำอยู่มาแต่เต็มปากเลยฮะนี่นะหมอสี ที่นี่มีเยอะมากนะปลาหมอสีนะครับใครไม่เคยกินลองมาตกดูนะที่นี่มีเยอะมากนะครับถ้าเอากุ้งมาตกนะครับใช้เนื้อกุ้งนะครับนั่งตกวันนึงได้เป็นเข่งๆนะได้เยอะอยู่นะฮะนะครับตัวนี้ก็ตัวกำลังทอดเลยสีสวยนะครับปลาหมอสีนะครับกัดแล้วนึกว่าปลาช่อนปะโถหัวเต็มที่เลยนะนี่ก็เต็มปากเลยนะครับเขากัดดูนะเดี๋ยวดูนะเข้าเต็มปากเลยครับ ไอหมอสีนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนตัวนี้ทอดได้เดี๋ยวเก็บเอาไว้ครับจะไปกินนะครับผมตัวนี้นะครับครับก็ได้เวลาละ4 โมงแล้วครับเดี๋ยวขึ้นข้างบนดีกว่าครับเนี่ย4 โมงดูแดดที่นี่ไม่มีเลยนะครับดูมันเป็นหน้าหนาวครับอากาศมันปิดมากเลยตอนนี้นะครับไม่มีแดดวันนี้เป็นอย่างนี้ทั้งวันนะครับเกือบทั้งวันนะฮะก็นะฮะสภาพอากาศก็มีผลเนาะตกปลาช่อนนะครับแต่ก็ยังดีวันนี้ยังขุดได้นะครับเดี๋ยวไปดูผลงานรวมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันนะครับกลับก่อนโอเคครับนะครับก็ขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผลงานก็ถือว่าโอเคนะได้3 ตัวนะครับก็ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวก็ประมาณใช้ได้อยู่เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีก็ได้นะครับก็ตัวสวยใช้ได้อยู่นะครับก็วันนี้ก็เหมือนมาเที่ยวพักผ่อนนะครับก็ที่บางขุนเทียนนะฮะมันก็ธรรมชาตินะครับเนาะมันมาเที่ยวพักผ่อนนะครับมาอยู่กับธรรมชาติวันหนึ่งนะครับก็ตกปลาด้วยอะไรด้วยนะครับก็ได้ปลากลับไปกินนะครับเสียค่าเรือกับค่าวางอย่างละ100นะครับก็ได้ปลา2-3 ตัวก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับมีปลากลับไปกินนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวไปดูปลากันใหญ่อยู่นะประมาณเกือบโลนึงกับ9 ขีดน่าจะได้ตัวนี้ก็ช่อนป๊อกหมอสีตัวหนึ่ง